วัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เอ่มออกจากแปลกๆลึกลับหน่อยนะคะเป็นแนวคิดเกี่ยวกับหนี้สินที่แบบว่าอาจจะตามทวงกันได้ถึงชาติภพหน้าเลยทีเดียวเรามีข้อมูลมาจากบทพูดของรายการหนึ่งค่ะชื่อตอนยอดค้างชำระจากชาติที่แล้วจากซีรีส์เกิดใหม่เป็นทวงหนี้แห่งโลกเวทมนต์นะคะ อ่าครับฟังดูน่าสนใจมากเลยนะครับซีรีส์ชื่อนี้เรื่องย่อๆก็คือมีชายคนหนึ่งค่ะเขาเสียชีวิตตอนกำลังส่งข้อความทวงเงินเพื่อนสนิทเลยนะคะทวงเงินเท่าไหร่ครับพอจะจำได้ไหม3,872บาท75สตางค์เป๊ะๆเลยค่ะแต่แทนที่เขาจะได้ไปเกิดใหม่ตามปกติเขากลับตื่นขึ้นมาในโลกแฟนตาซีซะงั้นอ๋อครับไปต่างโลกเลยใช่ค่ะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า Revenant ทวงหนี้คือเป็นเหมือนลูกครึ่งระหว่างวิญญาณกับสมุดบัญชี โหสมุดบัญชีเลยเหรอครับค่ะแล้วด้านมีพลังพิเศษมองเห็นหนี้กรรมจากชาติก่อนได้อีกแน่น่าสนใจมากครับพลังแบบนี้เป้าหมายในชีวิตใหม่ของเขาก็เลยเรียบง่ายแต่ก็ยิ่งใหญ่มากคือตามทวงหนี้ทุกอย่างทุกรูปแบบเลยค่ะทุกรูปแบบเลย และแน่นอนเป้าหมายแรกสุดก็คือเพื่อนสนิทคนเดิมที่ติดเงินเขานั่นแหละคนที่ติดเงิน3,000กว่าบาทนั่นน่ะเหรอคนนั้นเลยค่ะแต่บังเกิญว่าเพื่อนคนนี้ตอนนี้เกิดใหม่เป็นพ่อมดที่แบบมีอำนาจมากในโลกใหม่ไปแล้ว โอ้โหเรื่องมันซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับเนี่ยใช่ค่ะ เอาละค่ะ มาลองคุยกันถึงประเด็นแรกที่มันทำให้รู้สึก เอ๊ะ มากๆ ก็คือความขัดแย้งกันของสเกลเรื่องอะค่ะ ขัดแย้งยังไงครับก็คือหนี้เงินแค่3,000กว่าบาทในชาติที่แล้วเนี่ยเทียบกับภารกิจที่ต้องข้ามภพข้ามมิติผจญภัยในโลกเวทมนต์เพื่อตามทวงเงินก้อนนั้นนะคะมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เลยใช่ไหมคะจริงครับจุดเนี้ยมันน่าสนใจมากมันสะท้อนแนวคิดที่ว่าหนี้บางอย่างความตายก็ลบล้างไม่ได้ได้ดีเลยนะครับแล้วก็ไปตอกย้ำคำพูดในเรื่องที่ว่าคนยืมมักลืมคนให้สิจำซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องตัวเงินแล้วล่ะครับอ๋อหมายถึงอาจจะเป็นเรื่องอื่นครับอาจจะเป็นความรู้สึกผูกพันความแค้นหรือภาระทางใจอะไรบางอย่าง ที่มันฝังลึกมากๆจนข้ามภพข้ามชาติตามไปได้ตามความเชื่อบางอย่างนะครับจำนวนเงิน3,000กว่าบาทอาจจะเป็นแค่สัญลักษณ์แต่สิ่งที่ผลักดันจริงๆอาจจะเป็นความรู้สึกว่าถูกหักหลังถูกเอาเปรียบอะไรทำนองนั้นที่มันหนักหนาจนต้องตามทวงกันขนาดเนี้ยอืมพอคิดแบบนั้นแล้วมันก็มีเหตุผลมากขึ้นนะคะ แล้วฉากที่เขาเผชิญหน้ากันครั้งแรกมันเลยยิ่งดูมีพลังขึ้นไปอีก ฉากนั้นเป็นยังไงนะครับตอนที่เรเวนันไปเจอพ่อมดที่เป็นอดีตเพื่อน พ่อมดก็บอกว่ารู้สึกคุ้นๆหน้าเหมือนเคยเจอที่ไหนแต่จำไม่ได้ ครับครับแล้วเรเวนันก็ตอบกลับไปแบบนิ่งๆเลยค่ะว่าแน่นอนสิข้าคือคนที่เจ้ายืมเงินชาติที่แล้วไงล่ะ โหเปิดตัวได้แบบคนลุกนิดๆเลยนะครับเนี่ย ใช่ค่ะทั้งน่ากลัวทั้งแฝงความน่าน้อยใจนิดๆด้วยนะคะเนี่ย และพลังของ Revenant ทวงหนี้ที่มองเห็นหนี้กรรมได้นี่ก็น่าพิจารณาต่อนะครับ มันอาจจะไม่ใช่แค่เห็นตัวเลขหนี้สินที่เป็นเงินเท่านั้น แต่อาจจะหมายถึงการมองเห็นภาระผูกพันในรูปแบบต่างๆ ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ภาระผูกพันที่มังไม่เห็นครับ อาจจะเป็นผลจากการกระทำคำพูดคำสัญญาในอดีตชาติ ที่มันยังส่งผลผูกพันมาถึงปัจจุบันชาติในโลกใหม่นี้อยู่ เหมือนเป็นเครื่องยืนยันว่าการกระทำบางอย่างมันสร้างสายใยที่ตัดยังไงก็ตัดไม่ขาดจริงแต่เรื่องมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นใช่ไหมคะเพราะเหมือนจะมีอุปสรรคใหม่เข้ามาๆ ใช่ครับ มีอุปสรรคใหญ่เลย ก็คือพ่อมดอดีตเพื่อนคนนั้นกำลังพยายามสร้างเวทมนต์ลบความทรงจำขึ้นมาโอ้โห อันนี้คือพยายามจะหนีหนี้ทางลัดเลยนะครับเนี่ยประมาณนั้นเลยค่ะถ้าเขาทำสำเร็จการทวงหนี้ก็จะยิ่งยากขึ้นไปอีกกลายเป็นการต่อสู้กันระหว่างฝ่ายที่พยายามจะทวงคืนอดีตกับฝ่ายที่ต้องการจะลบมันทิ้งไปเลยเพราะว่าการทวงหนี้ได้เนี่ยมันตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ว่าอย่างน้อยๆเจ้าหนี้หรืออาจจะทั้งสองฝ่ายจำหนี้ก้อนนั้นได้ใช่ค่ะถ้าจำไม่ได้ก็ทวงไม่ได้ครับการพยายามลบความทรงจำมันก็เหมือนกับความพยายามที่จะยกเลิกภาระผูกพันนั้นไปโดยปริยายเลยคำถามที่น่าสนใจในจักรวาลของเรื่องนี้ก็คือ
แล้วการลบความทรงจำเนี่ยมันเท่ากับลบหนี้กรรมได้จริงๆหรือเปล่า หรือเป็นแค่การหลอกตัวเองของฝั่งลูกหนี้เท่านั้น นั่นสิคะ น่าคิดมากเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เหมือนเป็นแค่บทเริ่มต้นนะคะ ของการตามทวงหนี้ข้ามภพที่ดูแล้วน่าจะอีกยาวไกลมากครับเพิ่งจะเริ่มเท่านั้นเอง ๆ ภารกิจทวงเงิน 3,000 กว่าบาทนี่ดูท่าจะไม่ง่ายเลยจริงซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่คำถามให้เราท่านๆลองคบคิดตามได้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดหนี้สินและความทรงจำมันสามารถติดตามตัวเราข้ามภพข้ามชาติได้จริงๆอย่างในเรื่องนี้เนี่ยแล้วจะมีหนี้อะไรบ้างที่เราอาจจะติดค้างคนอื่นหรือคนอื่นติดค้างเราอยู่โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ ๆ เป็นคำถามที่ชวนคิดจริงๆ ค่ะ แล้วหนี้ที่ว่าเนี่ยมันจำเป็นต้องเป็นเรื่องเงินทองเสมอไปหรือเปล่าครับ หรืออาจจะเป็นหนี้ทางใจหนี้บุญคุณหนี้คำสัญญาหรือหนี้จากการกระทำบางอย่างที่เราอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ ใครจะรู้ล่ะครับ เป็นคำถามที่ชวนให้กลับมามองตัวเองเหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องราวการทวงหนี้สุดพิสดารครั้งนี้ที่ดูเหมือนว่าบัญชีหนี้บัญชีแค้หรืออะไรก็แล้วแต่เพิ่งจะเปิดฉากเริ่มต้นขึ้นจริงๆค่ะ